มะพร้าวน้ำหอมสร้างรายได้ประจำทำเงินหลายแสนเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันค่ะวันนี้จะพาไปดูสวนมะพร้าวน้ำหอมกันนะคะบ้านแพ้วสมุทรสาครเนี่ยปลูกมะพร้าวน้ำหอมเยอะมากเลยเขาจะทำเป็นสวนมะพร้าวบ้างนะคะหรือจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ตามคันสวนหรือปลูกไว้ที่บ้านเพราะมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นพืชที่ให้รายได้ดีแล้วก็เป็นรายได้ประจำเสียด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยที่สมุทรสาครที่บ้านแพ้วเนี่ยขึ้นทะเบียนมะพร้าวน้ำหอมเป็นสินค้า GI นะคะหรือสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพราะว่าสภาพแวดล้อมของที่นี่เนี่ยดินฟ้าอากาศดินน้ำเหมาะกับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมจะได้รสชาติและกลิ่นที่หอมหวานค่ะถ้าไปปลูกที่อื่นอาจจะไม่ได้รสแบบนี้นะคะสำหรับมะพร้าวที่เห็นเนี่ยจะมีอายุประมาณ3ปีนะคะมะพร้าวน้ำหอมจะเริ่มเก็บผลผลิตได้เมื่อเขามีอายุ3ปีไปแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถเก็บได้ทุกๆเดือนเลยค่ะจนอายุถึง15ปีนะคะวันนี้พี่จะพาไปดูส่วนนี้ค่ะส่วนของเพื่อนพี่เองปลูกมะพร้าวน้ำหอมมา15ปีแล้วดูสภาพสวนได้เลยต้นมะพร้าวสูงเลยนะคะเหมือนในหนังเรื่องคู่กรรมเลยนี่ค่ะที่นี่นะคะเขาจะมีรายได้จากการขายมะพร้าวน้ำหอมทุกเดือนคุณคิดดูนะตั้งแต่3ปีถึง15ปีก็จะมีรายได้ประจำจากการตัดโดยที่พ่อค้าเขาจะมาตัดเองเจ้าของสวนนี่มีหน้าที่ยืนดูตอนเขานับนะคะรายได้อย่างที่2ก็คือเขาเนี่ยจะขายพันธุ์มะพร้าวด้วยมะพร้าวน้ำหอมที่สามารถนำมาเพาะพันธุ์ได้เนี่ยต้นจะต้องมีอายุ10ปีขึ้นไปแล้วก็เขาจะเลือกเอาต้นที่ลูกดกคุณภาพดีเอามาเพาะพันธุ์นะคะแล้วสำหรับส่วนนี้มันนานละเขาจะเริ่มปลูกมะพร้าวเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยแซมระหว่างต้นใหญ่ค่ะต้นที่แก่แล้วเพราะว่าพอมะพร้าวเนี่ยมันอายุเยอะมากขึ้น15-16ปีขึ้นไปเงี้ยมันก็จะเริ่มโทรมแล้วก็อาจจะไม่ค่อยออกลูกละนะคะเขาก็จะตัดต้นพวกนี้ทิ้งไปค่ะแล้วก็ต้นใหม่ก็จะขึ้นมาแทนเลยเป็นเจเนอเรชันใหม่ไปเลยนะคะสำหรับการดูแลน้ำพร้าวน้ำหอมเนี่ยชอบปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็ศัตรูของเขาก็คือด้วงค่ะแล้วนอกจากนี้จะให้ดีเขาก็ต้องมีการโกยเลนนะคะจากท้องร่องเนี่ยขึ้นมานะคะขึ้นมาไว้บนร่องไว้ที่โคนต้นมะพร้าวเพื่อเป็นการเพิ่มปุ๋ยให้กับมะพร้าวนะคะเนี่ยแหละค่ะแล้วบางสวนเขาก็จะมีการปลูกกล้วยปลูกอะไรแซมลงไปด้วยค่ะก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะเป็นพืชที่สร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยเป็นรายได้ประจำด้วยนะคะดูสิคะเก็บได้ทุกเดือนก็เป็นการสร้างรายได้ประจำที่ดีมากๆเลยนะคะพี่ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์แล้วพบกันใหม่